ดีครับผมช่างฮานะครับวันนี้มาอัปเกรดแรมนะครับผมก็ตัวนี้เป็นแรม16กิกนะครับอันนี้แรม8นะครับเดี๋ยวเราจะอัปเกรดเป็น16กิกกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับเครื่องนี้เป็น MacBook Touch Bar นะครับผมเป็นเรียกว่าเป็นแบบ4 Thunderbolt นะครับส่วนแรมที่จะใช้ก็คืออันนี้นะครับ
อืม
อไปเราจะมาคอนฟิกค่าแรมนะครับผม1332นะครับตัวนี้เราจะมาเอาคอนฟิก R ตัวนี้ออกนะโอเคนะครับตอนนี้อัปเกรดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่ครับผมใช้ได้แล้วนะครับตอนนี้แรมเป็น16กิกแล้วนะฮะแรม16กิกนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามรับชมนะครับก็ฝากไว้นิดนึงนะครับร้านสมายทีมี6สาขานะครับมีเมกะบางนาเทอร์มินอลโศกยูเนียนมอลล์เดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์บางแคแล้วก็ผมอยู่สำนักงานใหญ่นะครับชื่อช่างฮาร์ดก็ใครต้องการงานด่วนก็แวะมาที่นี่ได้นะครับงานรอรับได้เลยครับผมวันนี้ผมช่างฮาร์ดขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ